อผมแนะหนูเรียนตอนนี้เถอะไม่อย่างนั้นแล้วชีวิตหนูจะไม่ได้ออกมาจากคณะแพทยศาสตร์อีกแล้วเอาปวดหัวแต่ไม่ได้ปวดจริงอ่ะคุณหมอก็เฟกมากเลยคนไข้ฉันตรวจไม่ได้มาติดทำงานที่คณะดึกๆอย่างนี้อันนี้การแสดงเหมือนกันไหมคะอันนี้เรียกว่าแสดงสวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับมนุษย์โรงพยาบาลพอดแคสต์ซีซั่นที่2วันนี้ก็อยู่กับขวัญรัตน์มั่งจิตนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3หรือว่าแปมนะคะซึ่งในซีซั่นที่2ของเรานี้ก็พิเศษมากๆเลยเพราะว่าทางมนุษย์โรงพยาบาลได้มีการมาคอลแลบกับคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะทางเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยจะได้รับมุมมองที่เปิดกว้างมากขึ้นเพราะโรงพยาบาลมีมนุษย์และมนุษย์ต้องพึ่งพาการแพทย์แต่ใครกระลาดที่จะนึกถึงความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในนั้นมาร่วมหาคำตอบกันได้ใน EP ที่2นี้เลยค่ะและวันนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์ดังกมล ณ ป้อมเพชรค่ะเดี๋ยวรบกวนอาจารย์แนะนำตัวกับท่านผู้ชมเลยนะคะสวัสดีครับครูเฟียสนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดังกมล ณ ป้อมเพชรครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาศิลปะการละครคณะอักษรศาสตร์จุฬาครับสอน acting แล้วก็ directing เป็นหลักครับค่ะก็งั้นเดี๋ยววันนี้แปมจะขออนุญาตเรียกว่าครูเฟียสนะคะจะได้สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่ตื่นเต้นค่ะ คิดว่าผู้ฟังก็น่าจะตื่นเต้นพอๆกันเลยที่จะได้ฟังเรื่องราวในวันนี้นะคะก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามีสื่อที่นำตัวละครที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าเป็นหมอเนี่ยมาเป็นตัวหลักในการดำเนินเรื่องเยอะมากๆเลยนะคะหรือว่าในบางเรื่องเนี่ยค่ะก็นำเรื่องที่เกิดในโรงพยาบาลมาเป็นเส้นเรื่องหลักเลยนะคะอย่างล่าสุดที่มาแรงมากๆเลยมีวลีติดปากทั่วไทยกันเลยนะคะก็คือดินดาเธอมันตัวเลิศตัวปังตัวสูตินารีอาจารย์เคยได้ยินบ้างไหมคะเคยเห็นใน TikTok ครับตัวสูตินารีอย่างนี้นะคะอาจารย์ไม่ทราบว่าครูเฟียสเคยดูละครเวทีหรือว่าอ่านบทละครที่เกี่ยวกับการแพทย์อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะมีบทละครเวทีที่มีแพทย์เป็นตัวละครหลักเยอะมากเลยครับมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเช่นถ้าเป็นในยุคเรเนซองส์ก็จะมีไกลมากนะครับตั้งแต่สมัยที่หนูยังเด็กๆอยู่เนาะเด็กๆเลยจากก็อย่างเช่นเรื่องดร.เปาตัสนะครับก็ตัวเอกเนี่ยคือดร.เปาตัสเนี่ยเป็นหมอแล้วก็เป็นคนที่จบปริญญาเอกแล้วก็เป็นผู้ที่กระหายความรู้อย่างมากในที่สุดก็ความรู้ที่มีอยู่ในโลกนี้ไม่พอก็ต้องการความรู้ที่เหนือไปกว่าโลกก็เลยทำสัญญาขายวิญญาณกับปีศาจนี้เป็นต้นหรืออีกเรื่องหนึ่งเรื่องฮิตมากเลยเรื่องแฟรงเกนสไตน์อันนี้ก็เป็นคุณหมอที่เอาศพหรือว่าเอาอวัยวะต่างๆของคนมาสร้างเป็นมนุษย์คนใหม่เห็นว่าในสมัยก่อนเนี่ยจะมีการนำเสนอภาพของหมอหรือแพทย์เป็นผู้ที่คงแก่เรียนมีความรู้มากแล้วก็ต้องการความรู้มากๆแล้วก็ต้องการท้าทายหรือเอาชนะธรรมชาติกฎธรรมชาติเช่นเรื่องของความตายเรื่องของการข้อจำกัดของชีวิตมนุษย์อย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็มีการนำเสนอภาพของหมอที่หลากหลายมากขึ้นถ้าเป็นละครเวทีก็จะมีทั้งหมอดีหมอไม่ดีมีหมอที่อย่างหมอฟันในเรื่องเลเวอร์ช็อปเออร์เรอร์เนี่ยเป็นละครเพลงก็จะเป็นคุณหมอฟันที่มีความสุขกับการได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้ป่วยเวลาทำฟันนี่เป็นต้นหรือเรื่องจิตแพทย์ในเรื่อง Beyond Therapy ก็จะเป็นจิตแพทย์ที่อาจจะดูเป็นโรคจิตมากกว่าผู้ป่วยอีกนี่เป็นต้นนะครับแต่ว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในละครเวทีหรือว่าในซีรีส์ในละครโทรทัศน์นี่ก็จะมีการสะท้อนภาพของหมอที่มันกลมมากขึ้นคือในขณะที่มีความเป็นหมอต้องช่วยเหลือชีวิตคนไข้ก็ยังมีบทบาทของความเป็นมนุษย์อื่นๆด้วยเช่นเป็นคนที่ต้องต่อสู้กับปัญหาในองค์กรหรือว่าเมื่อกลับไปบ้านก็ต้องต่อสู้กับปัญหาครอบครัวเพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นมนุษย์ที่มากขึ้นในขณะเดียวกันการสะท้อนภาพของการทำงานของหมอก็มีความสมจริงมากขึ้นเราจะเห็นว่าในทีวีนี่ก็จะไม่ว่าจะเป็นในห้องผ่าตัดก็จะมีการแสดงภาพที่มันดูน่าเชื่อน่าสมจริงมากขึ้นหรือเวลาผ่าตัดในพวกนี้ก็จะมีทำ CG ขึ้นมา
อาจารย์ลองยกตัวอย่างเป็นชื่อเรื่องที่ถ้าเราจะคุ้นเคยกันหน่อยอาจจะเป็นซีรีส์เกาหลีอะไรตอนนี้ที่เพิ่งจบไปก็มีเรื่องดร.ชาใช่ไหมครับที่พระเอกนางเอกเนี่ยเป็นอดีตหมอกับพระเอกที่เป็นอาจารย์หมอแล้วนางเอกซึ่งเลิกเป็นหมอไปแล้วต้องกลับไปเป็นหมออีกครั้งหนึ่งก็ในเรื่องก็ต้องต่อสู้ทั้งเรื่องของการในเชิงวิชาชีพด้วยแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาส่วนตัวด้วยเรื่องของครอบครัวด้วยเป็นต้นด้วยแต่ว่าปกติเป็นคนชอบดูหนังสอบสวนสืบสวนอย่างเงี้ยเรื่องฆาตกรรมไอ้เรื่องที่เพิ่งดูไปก็จะมีพาร์ทเนอร์ for justice จะเป็นคุณหมอชนสูตรพลิกศพไม่ได้ทำงานกับคนไข้จะทำงานกับศพแทนที่เป็นต้นแต่ว่าอันนั้นก็จะสะท้อนภาพชัดเจนว่าเวลากรีดเนื้อทำยังไงเวลากรีดเลือดทำยังไงหรือว่าพูดเรื่องในเชิงการแพทย์ว่าเพราะว่ามีสารนี้เข้าไปทำให้เนื้อตัวเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นี่เป็นต้นครับแล้วก็มีเรื่องหนึ่งเรื่องเมาส์ที่เป็นเรื่องของฆาตกรโรคจิตที่เขาไม่รู้ตัวเขาเป็นฆาตกรโรคจิตเพราะว่าเขาเป็นตัวทดลองของหมอผ่าตัดสมองที่ตอนนั้นมีการทดลองดูว่าถ้าเราค้นพบว่าตัวอ่อนที่อยู่ในท้องของแม่เนี่ยมียีนของฆาตกรโรคจิตเราจะปล่อยเขาเกิดมาแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นฆาตกรโรคจิตไหมเดี๋ยวเราจะทำแท้งก็ดีนี่เป็นต้นในที่สุดก็มีตัวทดลองโผล่มากลายเป็นพระเอกซึ่งตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นคนดีแต่ว่าพอมันมีถูกกระตุ้นแล้วก็ถูกการเข้าไปขยี้ตรงก้านสมองอะไรสักอย่างมันก็ทำให้สัญชาตญาณของการเป็นฆาตกรโรคจิตมันโผล่ขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เป็นการเหมือนกับเป็นพูดเรื่องของการที่หมอหรือว่าคนที่อยู่ในวงการแพทย์เนี่ยพยายามที่จะทดลองเพื่อที่จะก้าวไปให้เกินจากกรอบของธรรมชาติก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมีหลายมุมมากเลยนะคะตอนนี้ว่าแบบเกี่ยวกับทั้งไม่ใช่แค่การแพทย์และไปโยงเกี่ยวกับตัวละครอื่นๆทั้งเมื่อกี้ก็เป็นตัวทดลองอะไรอย่างนี้ด้วยมีหลายๆส่วนเลยและทีนี้แปมอยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างบทของแพทย์กับผู้ป่วยที่อยู่ในบทละครนะคะอยากให้อาจารย์ลองยกตัวอย่างแบบเป็นใกล้ๆตัวเราหน่อยอาจจะเป็นซีรีส์ในฝั่งเอเชียของเราก็อย่างเช่นที่เห็นชัดๆก็อย่างเช่นเรื่อง hospital playlist หรือกลุ่มเพื่อนหมอใช่จะเป็นกลุ่มเพื่อนหมอกัน5 คนหรือว่าเรื่องDr. Romantic เนี่ยที่มี3 ภาคแล้วนะตอนนี้ก็คือเขาก็จะพูดถึงเนี่ยในขณะที่เป็นหมอก็อีกเรื่องหนึ่งดร. Lawyer ไงที่เพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมันเกี่ยวกับอะไรนะคะอาจารย์ก็จะเป็นหมอหรือจะเป็นทนายความดีเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตใช่ครับคือในการที่เป็นหมอเนี่ยต้องช่วยชีวิตคนอื่นในขณะเดียวกันก็อาจจะต้องตกอยู่ในปัญหาขององค์กรหรือการเมืองหลายๆเรื่องก็ทำให้อย่างในดร. Lawyer ก็ทำให้หลุดออกมาจากความเป็นหมอก็ถูกใส่ความก็เลยต้องจัดเป็นหมอก็เลยไปเป็นทนายความเพื่อจะดูแลคดีประเภทนี้แต่ตอนหลังก็กลับมาเป็นหมออีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นต้นแต่ทีนี้คำถามก็คือว่าอะไรนะหมอกับคนไข้อะไรไงบ้างก็ยังเมื่อกี้พูดไปถึงhospital playlist ก็จะเห็นว่าก็จะพูดถึงความเป็นหมอที่ดูแลคนไข้ด้วยจิตใจที่เป็นมิตรเข้าใจคนไข้แล้วก็ให้ต้องเห็นใจคนไข้ไหนกันก็มีตัวอย่างอื่นๆด้วยว่าหมอที่ทรีตคนไข้เป็นลูกค้าก็เป็นหลายตัวทดลองก็มีว่าทดลองยาก็คือถ้าจริงๆหลายเรื่องก็หลายมุมมองนะคะอย่างในไทยที่เราเจอกันเยอะก็คือเป็นหมอจะเป็นตัวแทนของความเสียสละเป็นตัวแทนของเป็นผู้ช่วยชีวิตเป็นเทวดาอะไรอย่างนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือเคยกำกับละครเรื่องค็อกเทลหรือภาษาไทยที่แปลว่าเรื่องหนังปานเรื่องราวอันนั้นไม่ได้เป็นหมอตรงๆแต่ว่าเป็นเรื่องเป็นประวัติของดร.กฤษณาไกรศิลป์ที่เป็นเภสัชกรที่เป็นคนทำสูตรต้านไวรัสที่เป็นค็อกเทลแล้วเอายา3 สูตรต่อเข้าด้วยกันเนี่ยครับอันนั้นก็เหมือนกันก็คือที่แปลภาษาไทยว่านางฟ้าเนื้อนางบอกว่าเป็นคนที่ช่วยชีวิตคนอื่นโดยที่ไม่แสดงตัวคือทำยังไงก็ตามเพื่อให้มนุษย์เนี่ยมีชีวิตรอดแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนี่ก็เป็นหลักการปกติของคนที่เป็นหมอหรือคนที่อยู่ในสายงานนี้เลยค่ะแล้วจากเมื่อกี้นะคะปั๊มก็รู้สึกสงสัยขึ้นมาเลยว่าจริงๆแล้วคำว่าการละครเนี่ยค่ะมันมีขอบเขตประมาณไหนกันแน่เพราะว่าเมื่อกี้ที่ครูเฟียสยกตัวอย่างมามีทั้ง
ซีรีส์มีละครเวทีมีเป็นบทประพันธ์อะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเป็นพวกเราคุ้นชินกันเองก็จะเป็นละครหลังข่าวละครตอนเย็นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็มีละครบรอดเวย์ละครเวทีอีกเยอะไปหมดเลยแล้วจริงๆแล้วคำว่าการละครเนี่ยคืออะไรนะคะถ้าเอาองค์ประกอบสั้นๆกระชับที่สุดก็คือการละครหรือการแสดงจะประกอบไปด้วยมีเรื่องที่แสดงมีนักแสดงผู้แสดงแล้วก็มีคนดูมี3อย่างแค่นี้ถือว่าเป็นการแสดงหรือเป็นการละครแหละ3อย่างก็คือเป็นเรื่องมีเรื่องคนแสดงแล้วก็คนดูใช่แต่ก็ไม่ใช่ประเภทที่แบบว่าแสดงอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้เป็นการแสร้งทำคือการแสดงจริงๆแล้วมันต้องจริงใจมากๆนักแสดงต้องไปสามารถเชื่อมโยงกับเงื่อนไขของตัวละครให้ได้แล้วก็เชื่อเงื่อนไขนั้นแล้วก็รู้สึกในเงื่อนไขนั้นให้ได้แล้วเมื่อแสดงออกมาแล้วเมื่อนักแสดงมีความเชื่อก่อนทำให้คนดูก็เชื่อตามแล้วอาจารย์พอจะยกตัวอย่างการใช้การละครการแสดงนะคะในชีวิตประจำวันให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นได้ไหมคะจริงๆแล้วถ้าหลักการของการแสดงนะครับมันมีแค่ว่าเราอยากให้ใครรู้สึกอะไรแล้วทำอะไรกลับมามีแค่นี้นี่คือหลักของ acting นะอยากให้ใครรู้สึกอะไรแล้วทำอะไรกลับมาเพราะนั้นเราทำอะไรให้เขาให้ได้ให้เขารู้สึกนี้ให้ได้แล้วทำนี้กลับมาให้ได้แค่นี้ในชีวิตจริงเราก็ทำตลอดเวลาเราต้องการให้แม่เห็นใจเราแล้วก็เพิ่มค่าขนมให้เราก็จะทำตัวน่ารักใส่เขาเราก็จะไม่เย้อหยิ่งใส่เขาเราก็จะพูดจาน่ารักใส่แล้วแม่พูดอะไรเราก็จะทำเสียงสองใส่ตลอดเวลาเพื่อให้แม่เอ็นดูแล้วก็ให้เงินเป็นต้นหรือสมมติหนูมีแฟนสมมตินะคะอันนี้ใช้มนต์สมมุติเยอะมากเลยภาษาศัพท์ละครเรียกว่า magic แปลว่ามนต์สมมุติแปลว่าไม่มีจริงสมมติว่าหนูมีแฟนแล้ววันวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้หนูแบบอยากสร้างความประทับใจแล้วหนูไปซ้อมบทมาก่อนที่แบบเดี๋ยวเราจะพูดอย่างนี้กับเขานะอยากให้เขาประทับใจอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือเป็นการแสดงเหมือนกันไหมคะเกือบแล้วเพื่อเดี๋ยวมันมีเรื่องแหละว่าเราจะทำตัวยังไงให้เขาเห็นเราน่ารักขึ้นเราจะพูดยังไงบ้างนะที่จะเซอร์ไพรส์เขาให้เขารู้สึกดีเราจะแต่งตัวยังไงนะนี่มีเรื่องแล้วมีตัวเราที่เป็นนักแสดงแต่มันจะครบองค์ประกอบเมื่อถึงเวลาแล้วเราไปอยู่ต่อหน้าแฟนเราแล้วเราก็ทำบทขาดแฟนไม่ได้เลยแฟนยังไม่ใช่การผู้ชมของเราใช่เป็นแค่การเตรียมหรือการมโนขึ้นมาตอนนี้ใช่เป็นบททิพย์อยู่มันต้องมีตัวคนดูด้วยมันถึงจะเรียกว่าเป็นการแสดงแล้วถ้าอีกสถานการณ์หนึ่งอันนี้ทุกคนน่าจะเคยอยู่ไปเที่ยวกับเพื่อนดึกๆกลับมาแล้วก็โทรบอกแม่มาติดทำงานที่คณะดึกๆอย่างนี้อันนี้การแสดงเหมือนกันไหมคะอันนี้เรียกว่าแสดงอย่างใช่แสดงแบบว่าไม่จริงไงคือการแสดงมันต้องจริงใจแต่ถ้าเมื่อกี้มันไม่จริงใจไงใช่ไหมคือแบบแม่มาถึงอาเจียนแล้วเลยเมาแล้วเนี่ยแปลว่ามันไม่จริงใจแล้วก็คือพอยต์เลยต้องมี3อย่างคือเป็นเรื่องผู้แสดงคนดูแล้วพอยต์ที่สำคัญเลยก็คือความจริงใจความเชื่อและความจริงใจหลักของการแสดงเนาะความเชื่อความจริงใจมีจินตนาการถ้ามีครบ3อย่างนี้ก็คือเป็นการแสดงได้แหละค่ะก็จากที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้เราก็จะเห็นความสำคัญของการละครกับการแพทย์มากๆเลยนะคะทีนี้ปั๊มก็สงสัยขึ้นมาว่าคือในหลักสูตรของแพทย์เนี่ยเราไม่ได้มีการละครมาบรรจุอยู่ในหลักสูตรให้เราเรียนแล้วทีนี้เราจะสามารถไปหาเรียนได้จากที่ไหนล่ะคะอาจารย์จริงๆแล้วถ้าทำงานแล้วคุณหมอหรือพยาบาลก็คงจะได้ฝึกจากการทำงานจริงจากประสบการณ์จริงแต่ว่าถ้าตอนเรียนถ้าสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถเดินไปที่ภาควิชาศิลปะการละครคณะศิลปศาสตร์จุฬาได้นะครับมีทั้งหลักสูตรป.ตรี ป.โท ป.เอกนะครับที่จะพูดเรื่องของ Apply Theater หรือว่าการละครประยุกต์อย่างเช่นตอนนี้มีหลักสูตรป.เอกเนี่ยก็มีนิสิตคนหนึ่งทำดุษฎีบัณฑิตเรื่องการใช้ศิลปะการละครในการสร้างความรู้สึกร่วมหรือความร่วมรู้สึกหรือว่าempathy ของบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ป่วยแล้วก็ญาติของผู้ป่วยก็จะสื่อสารว่าทำอย่างไรที่จะสามารถสื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมาในขณะเดียวกันก็มีความเห็นใจเขาแล้วแพทย์เองก็ไม่รู้สึกเครียดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก็คือถ้าสนใจเดินมาหาอาจารย์เลยสนใจว่าแต่ว่าหรือว่าถ้าเรียนจบแล้วก็มาเรียนต่อเป็นป.โท ป.เอกอะไรอย่างเงี้ยได้เลยได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีไหมคะอาจารย์มีนักศึกษาแพทย์มาเรียนบ้างไหมคะ เคยมีนิสิตแพทย์ปีหนึ่งนะเดินไปขอเรียน acting ด้วยบอกว่าขอผมแนะหนูเรียนตอนนี้เถอะไม่อย่างนั้นแล้วชีวิตหนูจะไม่ได้ออกมาจากคณะแพทยศาสตร์อีกแล้ว เพราะถ้าขึ้นปีสูงๆนี่ไม่ได้ออกมาอาจารย์ก็คือเคยมีน้องไปขอเรียนด้วยได้ไหมคะอาจารย์ได้อยากเรียนว่าก็คือถ้าสนใจก็ไปได้เลยนะคะก็คือจริงๆสามารถนำมาปรับใช้ทางด้านการแพทย์ได้เยอะเลยถ้าเรียนไปก็จะมีเทคนิคมีก็อย่างที่เราคุยกันว่าหลักของการแสดงก็อยู่แค่ว่าเราอยากให้คนตรงหน้ารู้สึกอะไรและทำอะไรกลับมาถ้าเราเชื่อในเงื่อนไขนี้เราเชื่อแล้วเราจริงใจเราใช้จินตนาการของเราปุ๊บอันเนี้ยมันก็ทำให้การแสดงของเราจริงใจแล้วก็น่าเชื่อมากขึ้นเราใช้หลักการเดียวกันนี้ในการใช้ชีวิตได้ในการคุยกับเพื่อนกับแฟนกับพ่อกับแม่กับอาจารย์หรือว่าถ้าเราเป็นหมอแล้วก็คุยกับคนไข้ได้แบบนี้ค่ะแปมก็เคยได้ยินมาว่าได้มีการใช้ละครเนี่ยในการนำมาบำบัดรักษาผู้ป่วยด้วยหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าdrama therapy ใช่ไหมคะอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนะคะว่าคืออะไรแล้วก็เป็นยังไงบ้างเหรอคะเกี่ยวกับ drama therapy drama therapy ก็คือการใช้กิจกรรมทางการละครเพื่อการบำบัดซึ่งการบำบัดนี้จะบำบัดผู้ป่วยก็ได้หรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาวะก็ได้หรือว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งอาทิเช่นคนเด็กๆที่อยู่ในสถานพินิจหรือว่าคนที่ผ่านทรามาบางอย่างมาหรือว่าผู้ต้องขังก็ได้อะไรเงี้ยได้หมดเลยครับก็วิธีการคือใช้ที่บอกว่าใช้กิจกรรมทางการละครอาทิเช่นimprovisation หรือว่าการด้นสดหรือใช้การเล่าเรื่องหรือว่า storytelling หรือว่าการแสดงบทบาทสมมุติที่เรียกว่า role playing นี่เป็นต้นบางทีก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆนานาเช่นใช้หน้ากากบ้างใช้หุ่นไม้หุ่นมืออะไรพวกนี้เป็นต้นที่จะช่วยปลดล็อกความรู้สึกบางอย่างหรือว่าประสบการณ์บางอย่างในจิตใจที่มันอาจจะเขาเก็บซ่อนเอาไว้มาทำให้เขาได้มีช่องทางที่จะระบายออกมาผ่านเงื่อนไขหรือว่ากลไกบทบาทสมมุติจะทำให้เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดจริงๆก็เหมือนเป็นการสร้างโลกจำลองขึ้นมาให้ใช่ไหมคะอาจารย์เมื่อเขาได้ไปอยู่ในบทบาทนี้นอกจากได้ปลดล็อกบางอย่างความรู้สึกหรือประสบการณ์บางอย่างที่มันเก็บกดเอาไว้แล้วบางครั้งเขาก็ได้ค้นพบจุดอ่อนและจุดแข็งในตัวเขาเองบางครั้งก็สามารถสร้างอะไรความภาคภูมิใจในตัวเองขึ้นมาได้หรือว่าความรู้สึกตัวเองขึ้นมาได้และทีนี้ครูเฟียสลองยกตัวอย่างสถานการณ์หรือว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นได้ไหมคะงั้นยกตัวอย่างแค่การใช้กิจกรรมทางการละครในการพัฒนาเยาวชนแล้วกันครับเพราะนี่เป็นขั้นรองของดราม่าเทอราปีว่าถ้าดราม่าเทอราปีต้องพูดถึงเคสต่างๆซึ่งจริงๆแล้วคนที่ทำการละครบำบัดได้มันจะต้องเป็นเทอราปิสต์ที่ได้ certificate มีใบประกาศนะครับที่ทำอยู่ก็คือว่าเอาเรื่องของละครไปทำเวิร์กช็อปหรือไปสอนนักจิตวิทยาจิตแพทย์เพื่อให้เขาได้ใช้หลักการของการละครไปใช้ในการทำงานกับผู้ป่วยหรือคนไข้ในที่เช่นทำอะไรบ้างที่เช่นให้คนไข้สวมบทบาทสมมุติเพื่อจะเล่าเรื่องแล้วมันก็จะได้เขาไม่ได้เป็นตัวเขาณปัจจุบันนี้จะเป็นตัวเขาเมื่อตอนอดีตเมื่อตอนอายุ10 ขวบหรือถอยหลังไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นซึ่งนี่ก็เป็นหลักของการแสดงและการละครเหมือนกันเพราะมันก็ทำให้เขาได้กลับเข้าไปสำรวจเรื่องราวของตัวเองสำรวจตัวตนของตัวเองแล้วก็ได้เจอปมบางอย่างที่เขาคิดไม่ถึงนะนี่คือปมในชีวิตของเขาเนอะค่ะก็อย่างก่อนที่เราจะเข้ากล้องกันเมื่อกี้ก็คืออาจารย์มีพูดถึงบ็อกซ์การ์ดอาจารย์ลองเล่าได้ไหมคะก็พูดถึงการใช้บทบาทสมมุติหรือว่าสถานการณ์สมมุติเพื่อที่ได้เผชิญหน้ากับความรู้สึกบางอย่างของตัวเองอย่างเช่นยกที่คุยกันก็คือเหมือนกับตัวอย่างจากหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งตัวนี้เป็นละครเป็นวรรณกรรมอมตะเลยใช่ไหมเด็กอย่างนี้ไม่ทันแล้วหรอรู้สึกสะเทือนใจมากเลยน้องๆรุ่นหลังจากแบมนี่น่าจะไม่ทันกันเลยแล้วค่ะขออธิบายก่อนว่าบ็อกซ์การ์ดคืออะไรบ็อกซ์การ์ดก็คือเป็นตัวคล้ายๆปีศาจสัตว์ประหลาดนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่จะอยู่ในตู้อยู่ในตู้เป็นแบบถ้าสมมติเราไปเจอเขาก็จะแสดงความเขาจะแปลงร่างเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดสมมติแปมกลัวหนอนมากๆเลยแป
มไปอยู่หน้าตู้ปุ๊บก็จะมีตัวบ็อกซ์การ์ดเนี่ยก็จะแปลงร่างเป็นหนอนยั่วเยี้ยที่แปมกลัวมากๆใช่ไหมคะใช่ครับแล้วก็อาจารย์ที่สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเนี่ยที่บอกว่าคาถาป้องกันตัวก็คือให้ตะโกนใส่อีตัวประกาศว่าอะไรวะ ตะโกนว่าอะไรวะลืมไปแล้วคัดก่อนนะ ridiculous ใช่ ridiculous ไม่ต่อเลยนะก็อาจารย์ที่สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดก็จะบอกให้ใช้คาถาเนี่ยตะโกนใส่ตัวบล็อกการ์ดไปเลยว่า ridiculous ใช่จะไม่ใช่ว่าหนูเปิดประตูตู้มาแล้วเจอหนอนเดือดหนูก็บอกว่า ridiculous หนอนก็จะหายไปก็เหมือนเป็นการเอาชนะความกลัวในจิตใจของตัวเองใช่พอเราสมมติว่าเราใช้ให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ทดลองทำอันนี้ปุ๊บเขาก็จะเจอว่ามันอยู่ที่กำลังใจของตัวเขาเองไม่ว่าจะเป็นความกลัวหรือความกังวลใจหรือความวิตกกังวลก็เป็นเรื่องของกำลังใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีกำลังใจแล้วเขามองเห็นสิ่งนั้นว่ามันridiculousหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้ความกลัวนั้นมาลายหายไปได้ใช้หลักการคล้ายๆกันก็จากที่อาจารย์พูดมานะคะก็คือไม่ได้นำมาใช้แค่กับผู้ป่วยเท่านั้นก็มีไปใช้กับผู้คุมขังหรือว่าน้องๆในบ้านอุปถัมภ์อะไรใช่หรือในกรณีอื่นๆนะครับอย่างที่บอกว่านอกเหนือจากดราม่าเทอราปีเราจะพูดถึง Applied Theater ที่เป็นการใช้การละครเพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพหรือพัฒนาสุขภาพจิตของคนเนี่ยก็มันก็ใช้ได้อย่างเช่นเด็กวัยรุ่นเด็กที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะโตขึ้นมาแล้วจะเป็นเพศไหนดีหรือเด็กที่รู้สึกว่าตัวเองเป็น LGBTQ+ อะไรนี่แหละแต่ว่าไม่รู้จะแสดงออกอย่างไรดีบางทีก็ใช้กระบวนการทางการละครเนี่ยเข้าไปทำให้เขาได้ค้นพบตัวเองในสิ่งที่เขาสบายใจที่จะเป็นแล้วก็อยากจะสื่อสารกับโลกภายนอกได้มันก็ทำให้ชีวิตเขาเฮลตี้มากขึ้นก็เหมือนเป็นเทอราปีที่ทำให้เข้ากับบุคคลคนนั้นที่จะเข้ามารับการเข้าคอร์สนี้อย่างนี้ใช่มีอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นละครที่นิสิตเอกละครปี2หรือ3ปี3เพิ่งทำจบไปเป็นวิชา Directing ขั้นกลางเป็นเรื่องเกี่ยวกับละครที่สะท้อนมุมมองของเด็กผู้ชายวัยรุ่นที่มี misconception เกี่ยวกับความเป็นผู้ชายความเป็นแมนว่าจะต้องมีการเป็นผู้ชายต้องเล่นบทแบบนี้ต้องพูดจาเรื่องลามกต้องข่มกันต้องแข่งกันว่าฉันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วบางทีก็ไปเผลอที่จะไปabuse เพศหญิงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ที่ทำทั้งหมดก็เพื่อให้เพื่อนตัวเองเห็นว่าตัวเองแมนยอมรับในใช่พอละครเรื่องนี้คือนักแสดงก็ต้องไปเล่นอันนี้ให้ได้แล้วก็ต้องย้อนกลับไปหาตัวเองสมัยที่เป็นวัยรุ่นว่าเคยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถึงเมื่อเขาเชื่อเขาอยู่ในเงื่อนไขตัวละครแล้วบางทีก็ต้องถอยกลับมามองว่าฉันเคยเป็นเมื่อเขาแสดงเนี่ยแล้วคนดูก็จะเห็นแล้วก็จะย้อนกลับไปคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเราก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันเราก็เคยข่มเพื่อนด้วยการบอกฉันไปทำงั้นงี้มาฉันฟันผู้หญิงมาเท่านั้นเท่านี้อีกเรามีรูปคนนั้นคนนี้อะไรเป็นต้นซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องทำคล้ายๆเป็นแบบstereotype ของสังคมใช่ครับเพราะฉะนั้นละครมันก็มีส่วนช่วยที่ทำให้ช่วยทั้ง reflectสิ่งที่อยู่ในใจของคนแต่ละคนแล้วก็ reflect สิ่งที่มันเป็น symptom ของสังคมได้ด้วยเห็นเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างมาเป็นโปรเจกต์ของนิสิตของในไทยใช่ไหมคะแสดงว่าในไทยเนี่ยก็คือมีการใช้ drama therapy กันมาแล้วใช่ไหมคะมีใช้ในโรงพยาบาลที่ดูแลเรื่องจิตเวชเยอะมากเลยแล้วมีอยู่ในระดับต่างๆอย่างที่บอกว่าแต่คนที่ใช้ก็ต้องเป็นนักการละครบำบัดที่มีประกาศนียบัตรก็คือไม่ใช่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยามาทำอย่างนี้เลยก็ไม่ได้หรือว่าเป็นนักแสดงมาเลยก็ไม่ได้ใช่ไม่ได้ครับแต่ว่าที่ทำงานร่วมกับนักจิตวิทยาของจุฬาเนี่ยก็คือว่าไปช่วยทำเวิร์กช็อปเรื่องการละครเรื่องการแสดงให้นักจิตวิทยาเหล่านั้นได้เอาเทคนิคบางอย่างหรือเอาเรื่อง improvisation เรื่องการเล่าเรื่องการแสดงบทบาทสมมุติเนี่ยเอาไปใช้ในการทำงานกับผู้ป่วยหรือว่านิสิตค่ะก็คือต้องมีใบประกาศนียบัตรจริงๆเลยถึงจะสามารถมาทำ drama therapy ได้ใช่เพราะว่าในที่สุดเราต้องดูแลสุขภาพจิตของเราครับใช่เลยค่ะอาจารย์ก็แสดงว่าขอย้อนกลับมาเมื่อกี้คือในไทยเรามีกันมาสักพักแล้วใช่ครับมีมาพอสมควรเลยทีเดียวก็แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงพยาบาลส่วนใหญ่แล้วก็เริ่มมีการใช้ drama therapy ในอย่างที่ว่าในสถานพินิจบ้างในชุมชนแออัดบ้างหรือว่าในส
สถานที่คุมขังนักโทษบ้างอะไรนี้เป็นต้นเริ่มมีแล้วเพื่อที่ทำให้บุคคลเหล่านั้นได้รับการเยียวยาทางด้านจิตใจแล้วก็รู้สึกบวกกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นค่ะอาจารย์ก็จริงๆส่วนตัวแปมไม่ได้รู้จัก Drama Therapy มาก่อนก็คือเพิ่งมารู้จักตอนมาคุยกับอาจารย์มาหาข้อมูลก่อนมาคุยอาจารย์นี่แหละค่ะก็หวังว่าแบบทุกคนน่าจะได้รู้จักกับ Drama Therapy มากขึ้นแล้วก็รู้สึกคุ้นเคยกับ Drama Therapy มากขึ้นนะคะก็งั้นเรามาดูการละครกับการแพทย์ในหัวข้ออื่นๆกันบ้างนะคะอาจารย์อย่างใครเนี่ยค่ะที่เคยเรียนแพทย์หรือว่าเป็นนิสิตนักศึกษาแพทย์อยู่ตอนนี้นะคะก็คงจะเคยได้ทำการสอบออสกี้หรือว่าการสอบปฏิบัติตรวจร่างกายนะคะซึ่งถ้าเราคร่าวๆเลยก็คือเวลาเราเข้าไปเนี่ยค่ะอาจารย์ก็จะให้โจทย์เรามาแล้วก็จะมีใครก็ไม่รู้นั่งอยู่คนหนึ่งเล่นเป็นผู้ป่วยให้เราซึ่งทางฝั่งนักศึกษาแพทย์เนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนเรารู้แค่ว่าอ๋อเขาจะมาเล่นเป็นผู้ป่วยให้เรานะซึ่งบางทีก็คือเล่นสมจริงมากๆเลยค่ะจนนึกว่าเป็นผู้ป่วยจริงๆเลยหรือเปล่าโรงพยาบาลเอามาจากไหนอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับทางฝั่งการละครเหมือนกันหรือเปล่าคะอาจารย์ใช่ครับก็คือก็เท้าความไปสัก5-6 ปีก่อนคือมีอาจารย์หมอของคณะแพทยศาสตร์นี่แหละก็ไปคุยกับภาควิชาศิลปะการละครว่าเนี่ยทางนิสิตเนี่ยต้องมีการสอบเป็นคุณหมอแล้วก็ต้องมีการสอบซักถามอาการนู่นนี่นั่นแล้วตอนนั้นก็ต้องมีผู้ป่วยจำลองซึ่งก็เป็นคนแถวนี้แหละมาขอไหว้วานขอความร่วมมือไปช่วยเป็นผู้ป่วยจำลองหน่อยซึ่งบางทีท่านเหล่านั้นก็ไม่ชินกับการเป็นนักแสดงบางทีก็ลืมบทบ้างขำบ้างหรือบางทีมันต้องเตรียมตัวอย่างอื่นด้วยเงี้ยก็คุณหมอก็เลยมาขอความร่วมมือจากคณะว่างั้นช่วยส่งนิสิตที่เรียนละครหรือเรียน acting เนี่ยเรียนการแสดงเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยช่วยไปเป็นเล่นผู้ป่วยจำลองให้นิสิตแพทย์ได้ใช้สอบหน่อยได้ไหมก็ทีนี้ก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ตอนนั้นก็คือว่าทางคุณหมอก็จะแจ้งมาว่าต้องการผู้ป่วยจำลองประเภทใดเพศชายเพศหญิงวัยเท่าไหร่ซึ่งเราก็จะมีตั้งแต่นิสิตป.ตรี ป.โท ป.เอกถึงคนที่จบไปแล้วที่จะมาซัพพอร์ตตรงนี้นะครับโดยที่ก็อาจจะต้องมีการเตรียมตัวว่าป่วยเป็นอะไรเป็นโรคอะไรเช่นเป็นโรคทั่วไปปวดหัวปวดท้องเป็นหรือว่าเป็นตั้งครรภ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งโจทย์เหล่านี้เนี่ยเด็กที่เรียนละครหรือนักแสดงก็ต้องไปทำกันบ้านก่อนต้องทำรีเสิร์ชก่อนว่าถ้าเป็นโรคนี้มันมีอาการทางกายอย่างไรบ้างแล้วก็มีอาการทางใจอย่างไรบ้างมีความรู้สึกอย่างไรบ้างถ้าเป็นท้องเหรอท้องตอนอายุครรภ์เท่าไหร่เขารู้สึกยังไงเขาจะหนักตรงไหนเขาจะเดินยังไงเขาจะเป็นอะไรยังไงเพราะฉะนั้นแล้วก็ข้อสำคัญคือว่าความรู้สึกทางด้านจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างเพื่อที่ได้เชื่อมโยงเงื่อนไขเหล่านี้กับตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ได้เป็นผู้ป่วยจำลองที่สมจริงที่สุดสำหรับนักเรียนแพทย์ก็คือนอกจากฝั่งนักศึกษาแพทย์จะต้องเตรียมตัวเพื่อมาสอบแล้วนี่ฝั่งผู้ป่วยจำลองก็ต้องมีการเตรียมตัวเพื่อทำให้เหมือนจริงที่สุดเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ข้อสำคัญของที่ถ้าเราใช้ผู้ป่วยจำลองเป็นนักแสดงเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือนอกจากที่เขาจะต้องทำรีเสิร์ชเพื่อให้การแสดงเขาสมจริงแล้วเขาจะรู้จักการจูนอินเป็นตัวละครที่ป่วยเหล่านั้นแล้วก็เมื่อซ้อมเสร็จเมื่อแสดงเสร็จ1คนหรือว่าเมื่อคุณหมอสอบไปแล้ว1คนนักแสดงคนนี้ก็จะจูนเอาท์ออกมาเลิกป่วยแล้วไปกินส้มตำอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็นักแสดงคุณหมออีกคนจะมาสอบแล้วนักแสดงคนนี้ก็จะจูนอินกลับไปเป็นคนป่วยคนเดิมป่วยเท่าเดิมเลยอาการแบบเดิมเลยแล้วก็ให้คุณหมอคนนี้สอบเสร็จปุ๊บนักแสดงคนนี้ก็จูนเอาท์กลับไปเป็นคนธรรมดาก็มันก็ทำให้การสอบนั้นมีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานที่เท่ากันคือคนป่วยคนนี้ก็จะเหมือนเป็นการป่วยครั้งแรกที่มาหาหมอครั้งแรกแล้วคุณอาจารย์อธิบายศัพท์เมื่อกี้เหมือนจะเป็นศัพท์เทคนิคทางการแสดงนะคะอาจารย์จูนอินการจูนอินและจูนเอาคือจูนอินก็คือการที่ตัวนักแสดงเชื่อมโยงความคิดความรู้สึกและแบ็กกราวด์ของตัวละครเข้ามาในตัวเองก็จูนอินเข้ามาถ้าภาษาชาวบ้านเรียกเป็นบิ้วอารมณ์อย่างนี้ได้ไหมคะอารมณ์อยู่ที่อารมณ์อย่างเดียวไงแต่ว่าถ้าการที่เราเชื่อมโยงทั้งเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดความคิดแบ็กกราวด์ตัวละครปัญหาตัวละครลักษณะนู่นนี่นั่นความสัมพันธ์ของตัวละครทัศนคติของตัวละครปุ๊บมันจะทำให้เกิดอารมณ์นู่นนี่นั่นขึ้นมาเองมันจะตามมาเองอารมณ์มันจะตามมาทีหลังเพราะจูนอินเนี้ยมันก็จะรวมไปถึงว่าอาการเจ็บป่วยด้วยมันปวดตรงนี้แล้วมันก็หนืดตรงนั้นแล้วมันก็หายใจไม่ออกตรงนี้เป็นต้น
ก็คือจะไม่ได้แค่แบบดูท่องมาแต่ว่าใช่เพราะว่าถ้าไม่ทำตรงนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นเล่นบอกเล่าปวดหัวแต่ไม่ได้ปวดจริงอ่ะคุณหมอก็เฟกมากเลยคนไข้ฉันตรวจไม่ได้แต่ว่าถ้าแบบเป็นนักแสดงมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบแสดงท่าทางปวดหัวอาจจะไม่ได้เขาจะถ้าเป็นนักเรียน acting เขาต้องจูนปวดหัวมาก่อนแล้วเขาต้องมีความตื้อในใจในเรื่องของเขาก็คืออาจจะไม่ได้พูดอ้อยปวดหัวแต่อาจจะแสดงเป็นท่าทางออกมาให้เขาจะอยากให้หมอรู้ว่าเขาปวดหัวอย่างไรปวดหัวจี๊ดก็เป็นอย่างนี้ปวดหัวมันไม่ใช่ทำท่าทำหน้าก่อนมันต้องปวดก่อนต้องรู้สึกใช่เพราะไม่งั้นคุณหมอตรวจโอ๊ยปวดหัวจี๊ดแต่ไม่ได้ปวดเลยปวดหัวจี๊ดปวดตรงไหนคุณหมอก็ตรวจไม่ถูกค่ะก็จะสมจริงมากขึ้นแล้วจูนเอาล่ะคะอาจารย์ก็คือเมื่อแสดงเสร็จแล้วก้าวออกจากเวทีหรือก้าวออกจากฉากนั้นก็ต้องถอยออกมาจากบทบาทเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดของตัวละครความเจ็บปวดของตัวละครความเจ็บป่วยของตัวละครถอยออกมาก็เป็นตัวมนุษย์ปกติเป็นนักแสดงธรรมดานี่คือการจูนเอาเหมือนอาจารย์เคยเมนชั่นคำว่าจูนเอาในช่วงต้นของพอดแคสต์ด้วยนะคะก็คือเหมือนว่าหมอเนี่ยเวลาหลังจากที่เสร็จปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วในโรงพยาบาลกลับไปใช้ชีวิตแบบชีวิตส่วนตัวของตัวเองชีวิตครอบครัวของตัวเองก็คือต้องจูนเอาออกมาใช่ก็ต้องจูนเอาเรื่องราวชีวิตทั้งหลายที่มันหนักอึ้งที่อยู่ในโรงพยาบาลออกไปด้วยเช่นเราอาจจะต้องไปดูแลคนไข้คนนี้ที่ป่วยแล้วก็อาจจะใกล้ตายคนนี้ก็อยู่บนเดทเบสแล้วคนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินคนนี้มีปัญหาเรื่องยาซึ่งระหว่างทำงานคุณหมอในฐานะที่ต้องมีเอมพัตตีต้องมีความรู้สึกร่วมไปกับคนไข้ด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องแบ่งเบาความรู้สึกบางอย่างมาแต่ว่าเมื่อหมดเคสหนึ่งต้องจูนเอาออกมาก่อนไม่แบกไปด้วยไม่งั้นคุณหมอคนนี้จะกลายเป็นคนที่เครียดมากๆแต่พอเจอหน้าคนที่แบกเป็นอย่างนี้เป็นอะไรมากเลยคุณหมอไปก่อนเลยคุณหมอไปก่อนดีนะเป็นคนไข้บอกว่าคุณหมอคะทำใจดีๆนะคะแต่นี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณหมอในแต่ละเคสคุณหมอก็ต้องรู้จักจูนเอาเพื่อจะไปเจอหน้าคนไข้คนใหม่แล้วก็คนไข้คนนี้เราต้องการให้เขารู้สภาพสถานการณ์ที่จริงของเขาว่าเขาป่วยเป็นอะไรแค่ไหนอยู่ในภาวะไหนแล้วแต่ในขณะเดียวกันทำอย่างไรให้เขามีกำลังใจที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาเพราะฉะนั้นคุณหมอก็ต้องจูนอันนี้ทุกครั้งก็เหมือนนักแสดงที่มีจูนอินจูนเอาเพื่อที่จะให้มาตรฐานในการสอบนี้เป็นในระดับเดียวกันอย่างนี้ด้วยใช่ไหมใช่นี่ก็สำคัญมากๆใช่โดยที่คุณหมอก็จะไม่รู้สึกว่าเราต้องเฟกหรือเราต้องไม่จริงใจเช่นไม่เป็นไรเลยมันเองแกนี่เองหายนี่เลยก็จะเป็นแสดงไม่ใช่การแสดงไม่ใช่แล้วค่ะอาจารย์แล้วสุดท้ายนี้ค่ะอาจารย์ในฐานะของอาจารย์นะคะอาจารย์คาดหวังว่าแพทย์เนี่ยค่ะควรที่จะแสดงออกต่อผู้ป่วยอย่างไรบ้างหรอคะก็อย่างที่แชร์กันไปตลอดเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นในฐานะคนที่สอนละครหรือว่าเป็นในฐานะคนธรรมดาหรือเป็นผู้ป่วยคนไข้หรือญาติคนไข้ก็อยากให้คุณหมอสื่อสารกับเราอย่างจริงใจบอกข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนกับเราว่าเราเป็นอะไรหายเมื่อไหร่หายไหมแพ้หรือเปล่าในขณะเดียวกันก็อย่าทำให้เราท้อใจหรือว่าสะเทือนใจหรือเสียใจซึ่งมันดูจะขัดกันเนาะว่าระหว่างที่ต้องพูดความจริงแต่ว่าทำยังไงที่จะโอบอุ้มความรู้สึกของคนไข้แล้วต้องมาเรียนที่อาจารย์จะบอกกันละครอีกหนึ่งรอบนะคะขายตรงแล้วในทางกลับกันค่ะอาจารย์คิดว่าผู้ป่วยแล้วก็ตัวญาติผู้ป่วยเองเนี่ยค่ะจะต้องมีความรู้เรื่องทักษะการแสดงด้วยไหมคะก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นต้องมารู้ว่าเล่นละครเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเราจับหลักของการแสดงอย่างที่บอกว่าเราอยากให้คนข้างหน้ารู้สึกอะไรและทำอะไรกลับมาเราทำมันนั้นถ้าจับหลักแค่ตรงเนี้ยเขาก็จะสามารถใช้สิ่งนี้ในการสื่อสารกับผู้ป่วยได้โดยที่เขาจะรู้จักผู้ป่วยอยู่แล้วเช่นผู้ป่วยต้องการความเห็นใจในขณะเดียวกันเขาก็ต้องกินยาแต่ผู้ป่วยก็จะงอแงมากๆไม่อยากกินยาด้วยนะแต่เราทำยังไงที่จะทำให้เขารู้สึกว่าการกินยานี้มันจะทำให้เขาดีขึ้นโดยที่เราไม่ได้บังคับเขาไม่ทำให้เขารู้สึกด้อยค่าตัวเองไม่รู้สึกว่าไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นภาระของเราเพราะบางคนบางทีก็จะหงุดหงิดคือพอเราไม่คิดว่าไม่ได้คิดถึงตัวเขาแต่คิดถึงตัวเราเองว่าโอ้ยนี่ฉันต้องลางานมาดูแลเธอกินหน่อยที่ว่าแต่บางคนไข้ก็รู้สึกว่าเนี่ยไม่อยากอยู่แล้วแต่ถ้ากินนิดนึงกินแล้วก็จะทำให้
นอนหลับสบายก็คือถ้าสรุปง่ายๆเลยก็คือการแสดงมันไม่ใช่การที่เราเฟกออกมาแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารไปให้อีกคนนึงได้รับรู้อย่างนี้ด้วยแล้วก็ทำให้เขารู้สึกเชื่อเมื่อเขาเชื่อแล้วก็อาจจะเกิดความคิดบางอย่างหรือว่าเกิดความรู้สึกบางอย่างเกิดพฤติกรรมบางอย่างที่เราอยากให้มันเป็นไปค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ดังกมล ณ ป้อมเพชรมากๆเลยนะคะที่ได้มาเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ติดตามฟังมาจนจบ EP นี้นะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube AMSA Thailand ด้วยนะคะแล้วก็มีช่องทางใหม่ของเราค่ะ Spotify มนุษย์โรงพยาบาลนะคะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะแล้วใน EP หน้า EP ที่3ขอแอบสปอยชื่อหัวข้อไว้ก่อนเลยว่าคือวรรณกรรมมนุษยศาสตร์ในทางการแพทย์นะคะน่าติดตามน่าสนใจไม่แพ้กับ EP นี้เลยก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ